วันนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะมีพายุฝนนะเพราะว่าลมค่อนข้างที่จะพัดแรงเลยนะคะเท่าที่เห็นนะที่เมืองไทยนะคะก็ดูข่าวช่วงนี้ก็น้ำท่วมหลายๆที่เนาะแล้วก็พายุฝนก็เยอะที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะพายุฝนนะวันนี้ลมค่อนข้างจะแรงเลยนี่นะท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่จะมืด